สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำปืน CZ-P10S นะครับขนาด 9 มม. นะครับบรรจุกระสุนได้ 12 เม็ดบวก1นะครับมาเปิดดูพร้อมๆกันนะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับว่าปืนรุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงผมเห็นยังไม่มีใครรีวิวผมก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามันเป็นหน้าตายังไงมันน่าใช้หรือไม่นะครับเปิดปืนมาปุ๊บก็จะมีในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือปืนของ CZ-P10อยากไปรู้ใครอยากจะดูก็ไปเปิดดูเพิ่มเติมนะครับในคู่มือนะครับแล้วก็ในกล่องก็จะแถมแส้ทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับแส้ทำความสะอาดด้วยแบบนี้นะครับมีแส้ขัดมีทองเหลืองมีแปรงดำแล้วก็มีแปรงอะไรนุ่มๆเนี่ยหรือเขียวน้ำเงินประมาณนี้นะครับเอาไว้ทำความสะอาดเองนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเองนะครับให้ทางร้านที่ไปยิงปืนเขาทำความสะอาดให้50 บาทเองครับของทหารนะครับทำความสะอาดเพียง50 บาทสะอาดฟุ้งฟิ้งไม่ต้องมาเมื่อยล้างเองนะครับเขามีน้ำมันอย่างดีนะครับมาดูนะครับเขาก็จะให้ประกับมา2 อันนะครับไว้ต่อทางด้านตรงด้ามปืนนะครับมีไซส์ L และไซส์ M นะครับเผื่อมือใครเล็กหรือมือใครใหญ่ก็เปลี่ยนตามใจชอบนะครับไม่ต้องมาลังเลนะครับเอาความสะดวกของเราว่ามันจับสะดวกกระชับพร้อมใช้งานวันนี้ครับจะแถม6 เหลี่ยมมา2 อันนะครับ2 ขนาดเพื่อไขเปลี่ยนเอาเองนะครับแล้วก็เขาก็จะแถมแม็กมาให้2 แม็กนะครับก็จะมีแม็กมาให้2 อันนะครับถอดให้ดูนะครับแม็กก็จะมีประมาณนี้นะครับแม็กเดิมๆมันจะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับตัวต่อด้ามปืนแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีมาให้แต่ผมไปซื้อต่อมาแล้วก็ซื้อมา2 อันเลยแล้วก็ไม่รู้อันที่เปลี่ยนไม่รู้ไปอยู่ไหนผมจำไม่ได้แล้วด้วยแล้วก็มันทำให้จับปืนถนัดมากขึ้นเพราะมันต่อมาลงนิ้วก้อยพอดีครับตัวนี้มันก็เลยจับสะดวกสบายมากขึ้นนะเดี๋ยวผมลองใส่แล้วก็จับให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมาดูกันนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับจับแล้วก็จะเป็นแบบนี้พอดีกับมือนิ้วก้อยลงที่ด้ามจับพอดีนะครับไม่หลุดตัวก่อนที่ผมยังไม่ได้เติมมาก็จะนิ้วก้อยก็จะไม่พอก้อยก็จะหายไปนิดนึงนะครับเพราะผมมือใหญ่มากมันจะเป็นแบบนี้แต่พอเติมต่อด้ามแม็กมาก็จับพอดีจับถนัดขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะแถมซองหนังมา2 อันนะครับซองหนังก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเนื้อก็จะเป็นเหมือนหนัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อันนี้ก็ของแถมนะครับมันก็จะอะไรมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหูสเตนเลสมั้งแข็งหน่อยอันนี้ครับอันนี้จะเป็นหูพลาสติกงองแงงก็ลองงองแงง หลุดได้อันนี้ครับแล้วก็เขาจะแถมถุงลูกกระสุนมั้งเนี่ยหน้าตาแปลกๆลองเปิดดูก็จะมีกระสุน10 เม็ดนะครับเขาแถมมาให้อันนี้แถมมาจริงๆขออีกก็ไม่ให้นะ แล้วก็ผมก็ไปซื้อตัวนี้มาตัวนั้นกำลังบ้าเหอนะครับอยากลองซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่งตัวนี้ไม่รู้ผมไม่ได้ซื้ออะไรมาแต่งมากเพราะไม่รู้มันออกมาหรือยังเพราะปืนมันเพิ่งออกมานะครับสักพักนึงแล้วแต่ว่าของแต่งยังน้อยกว่าพวกก๊อกนะครับผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาไฟฉายติดใต้รางปืนนะครับไว้ส่งตอนกลางคืนเวลานู่นนี่นั่นก็สว่างมากเลยครับไฟตัวนี้ผมสว่างจริงๆครับเนี่ยตัวนี้นะครับ TLR8 นะครับมันอาจจะใส่ได้พอดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ลงตัวสำหรับเท่าไหร่นะเพราะว่ามันถ้าใส่สำหรับก๊อกน่าจะพอดีนะผมลองใส่ยิงดูแล้วมันก็หลุดนะครับก็แรงกระชากสะบัดปืนขึ้นมันแรงมากนะครับแล้วไฟฉายนี่มันก็ไม่อยู่นะครับผมไขแน่นอะไรก็ยังไงก็ไม่อยู่นะครับลองใส่ให้ดูนะครับใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยดีครับแล้วก็กระทัดรัดพลาสติกที่เขาให้มาในกล่องไฟฉายมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเหรียญนะครับผมใช้เหรียญไขตลอดเพราะร่องเหรียญผ
อดีเลยนะครับกับช่องที่นี่มาดูกันนะครับ มันก็จะพอดีกับปืนอาจจะเลยกระบอกปืนมันนิดนึงครับประมาณสักครึ่งเซนได้ไหมครับเนี่ยประมาณเกือบเซนนะครับใช่มันก็สวยงาม ก็คือเปิดไฟตอนคืนสว่างมากอันนี้ครับแต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะฐานหมดมั้งผมลองจะเปิดให้ดูฐานหมดนะครับ ฐานหมด ก็ไว้ใส่ไว้เฝ้าบ้านตอนคืนนะครับสว่างของไฟฉายแน่นอนครับ สว่างมาก แล้วอันนี้ปืนกระบอกนี้ผมก็ซื้อมาในราคา 80,000 ถึง 85,000 บาทนะครับ ลองเดินดูหลายๆร้านผมไปซื้อที่วังบูรพานะครับ ลองไปเดินดูได้ร้านไหนที่อาจจะลดได้มากกว่านี้ร้านไหนอาจจะแพงแล้วต้องเดินดูนะครับแต่ผมไม่ได้เดินดูผมไปร้านที่เจอแล้วก็เดินไปไหนไม่ได้เพราะว่าเขาขายเลยผมก็ต่อเลยผมก็จบที่ร้านนั้นนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณ700 กรัมนะครับ รวมซองกระสุนแล้วก็เป็นวัสดุก็คือทำจากเหล็กชุบไนไตรนะครับ ทำจากเหล็กมันจะเหล็กนะครับโครงก็เป็นโครงโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทำจากวัสดุเหล็กนะครับข้างบนรางสไลด์เป็นเหล็กนะครับข้างล่างเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับนี่นะครับสวยมากก็คือจะมีตัวค้างสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับมีทั้งฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับนี่นะครับสองฝั่งเลยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ผมก็ลองไปทำการดูว่าปืนอันนี้แม่นหรือไม่นะครับมันอาจจะเล็กอาจจะต่อยหนักนะครับลองดูคร่าวๆเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้นะครับก็จะประมาณนี้ที่ผมยิงในระยะ5 เมตรหรือ10 เมตรผมจำไม่ได้น่าจะ10 เมตรมั้งเนี่ยครับก็จะได้ประมาณนี้นี่เลยนะครับ10 เมตรครับลองยิงดูพอซื้อมาแรกๆผมไปยิงเลยครับเนี่ยประมาณแล้วก็ไม่ค่อยได้ฝึกยิงเลยตัวนี้ครับก็ประมาณนี้ครับคือว่าใครบอกว่าปืนสั้นแล้วเล็กแล้วมันยิงไม่ค่อยแม่นก็ดูเอาเนี่ยครับแม่นดีครับของ CZ ผมว่าน่าจะแม่นอยู่แล้วครับโอเคก็ในวันนี้ก็มาแนะนำ CZ P10S เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าผมอาจจะพาไปลองยิงดูว่ามันแม่นจริงหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ